สวัสดีครับพบกับSanCWoodworking วันนี้เราจะมาทำกระจกแต่งหน้าแบบนี้ก็หลังจากทำตัวกรอบกระจกนะครับเสร็จระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะพักงานส่วนนี้ไว้ก่อนแล้วกลับมาทำตัวท็อปกันบ้างโดยที่ตัวท็อปตัวเนี้ยถ้าเราปล่อยไปเฉยๆเนี่ยมันก็ดูเรียบๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มลูกเล่นให้มันหน่อยนะโดยที่ผมจะไม้วอลนัทนะครับกับไม้สักนะครับที่มีอยู่เนี่ยเอามาทำเป็นอินเลย์บนหน้าท็อปตัวนี้แต่จะเป็นอินเลย์แบบที่มันโค้งๆนะเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับหน้าโต๊ะท็อปตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเป็นวิธีการทำกันเลยครับ
อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับเราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับไม้ที่เราตัดเตรียมมาเนี่ยก็ทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับโดยส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าท็อปโต๊ะนะครับกับฐานด้านข้างตรงนี้รวมถึงก็จะมีไม้วีเนียร์นะครับมีความหนาแต่ละแผ่นเนี่ยประมาณ1มิลลิเมตรนะครับเพื่อเตรียมเอามาปิดขอบของหน้าท็อปโต๊ะรวมถึงขอบของตัวกรอบกระจกตรงนี้ด้วยในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นตัวเก๊ะนะเพื่อมาให้สาวๆเนี่ยเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกเวลาเขาแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะก็จะมีในส่วนของฐานเก๊ะนะครับโครงเก๊ะแล้วก็จะเป็นฝาหน้าของเก๊ะซึ่งที่ตัวฝาหน้าเนี่ยผมก็ทำเป็นอินเลย์แบบโค้งเหมือนกันเพื่อให้มันรับกับตัวหน้าท็อปโต๊ะตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่3ก็จะเป็นตัวกรอบกระจกนะครับที่ต่อกระจกตรงนี้นะครับผมก็ได้เตรียมหลอดไฟ LED ทั้งหมด10ดวงด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเอามาเจาะรูที่กรอบกระจกตรงนี้แล้วก็ติดหลอดไฟเข้าไปเพื่อช่วยให้สาวๆเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเต็ปถัดไปกันเลยครับ